สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชยาชาแนลนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะจะมาอธิบายวิธีการทำเคส Dominate the Dominoes ของ FMWC Open ปี 2021 นะคะคลิปจะทำเป็นภาษาไทยนะคะอยากเผื่อแบบว่าเพื่อนๆคนไทยคนไหนสนใจอยากจะทำเคสแล้วก็อาจจะอยากหาคำอธิบายหรือแนวทางไกด์ไลน์วิธีการทำก็ลองมาชมคลิปของเราได้นะคะสำหรับวิธีการทำเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้วิธีการทำมันจะไม่ตายตัวนะคะสำหรับในส่วนของเราก็จะเป็นสไตล์ที่เราถนัดก็อาจจะมีการทำพวกตารางพวก Data อย่างนี้ขอเรียกเป็นสไตล์ Slow Run นะคะสไตล์ Slow Run ของเราก็จะเริ่มต้นจากการแปลโจทย์เป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆฟังนะคะหลังจากนั้นก็จะมีในพาร์ทของการออกแบบ conceptual นะคะ conceptual design ในส่วนของโจทย์ปัญหาว่าตรงนี้เราควรจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรไว้สำหรับการแก้ปัญหาบ้างแล้วก็ค่อยไปลุยกันเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ dominate the dominoes นะคะเราตรงในส่วนนี้ instruction ก็คือกติกามันเป็นลักษณะของเกมนะคะโจทย์นี้เป็นเกมโดมิโนค่ะโจทย์บอกว่านะคะมีก็คือผู้เล่นเนี่ยจะมี2คนเล่นโดมิโนกันนะคะโดยที่ทั้งเกมเนี่ยจะมีตัวโดมิโนอยู่ทั้งหมด28ตัวนะคะแล้วก็เขาก็บอกลักษณะของโดมิโนเราก็รู้จักอยู่แล้วเนาะคือมี2ด้านแล้วก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่า pips ตรงนี้ก็คือจุดจำนวนจุด0 ถึง 6ค่ะทีนี้เขาก็ได้ทำลิสต์ของโดมิโนทั้ง28ตัวเอาไว้ให้ทางด้านซ้ายนี่นะคะแล้วก็ซึ่งเวลาวางเนี่ยมันก็สามารถพลิกไปพลิกมาได้เพราะฉะนั้นเขาจะทำครั้งเดียวคือเขาจะทำ01แต่มันจะไม่มี10เพราะเวลาวางมันสามารถกลับไปกลับมาได้นะคะสำหรับในส่วนของตัวที่มีเลขเหมือนกันนะคะเช่น1 1 2 2 3 3นี้เขาเรียกชื่อว่า double นะคะแล้วก็โจทย์ก็บอกว่ามีจำนวนเกมทั้งหมด100เกมในส่วนของกติกา4บรรทัดที่เป็นกติกานะคะก็คือบอกว่าตอนที่เริ่มเกมเนี่ยผู้เล่น2คนก็จะสลับกันหยิบโดมิโนคนละตัวเริ่มจากผู้เล่นหมายเลข1แล้วก็เป็นคือโจทย์เนี่ยเขาจะให้เป็นเขียนว่าเป็น sequence of move ก็คือลำดับของตัวโดมิโนนี้มาเราจะมี28ลำดับแต่ว่าเลเวล 1-3 เนี่ยเราจะใช้แค่14ลำดับแรก 15-28 ก็คือไม่ใช้ไม่ต้องสนใจเลยทีนี้ไอ้ลำดับ 1-14 เนี่ยเขาก็บอกว่าก็เสมือนว่าผู้เล่นคนที่1กับคนที่2สลับกันหยิบเพราะฉะนั้นตัวที่1 3 5 7 9ก็จะไปอยู่ในมือของผู้เล่นคนที่1แล้วก็ตัว2 4 6 8แบบต่อไปเนี่ยก็จะไปอยู่ในมือของผู้เล่นคนที่2นะคะตรงนี้ก็คือหยิบคนละ7ตัวสลับกันหยิบค่ะอันนี้ก็คือจบสำหรับเลเวล 1-3 ในกติกาส่วนต่อไปนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้จะ solve ข้อ4 level 4 กับ 5 เนี่ยไม่ต้องอ่านตรงนี้เลยนะอันนี้เขาก็พูดถึงการวางคือ level 1-3 เนี่ยเราลองมาดูคำถามเขาก่อนว่าเขาต้องการทราบอะไรบ้างนะคะ level 1 เนี่ยถามว่าให้นึก level 1-3 เนี่ยมันจะเป็นแค่สเตจของการจั่วเพิ่งเป็นแบบจั่วตอนแรกที่จั่วคนละ7ตัวแล้วก็เอามาไว้ในมือแล้วคำถามก็จะถามเกี่ยวกับว่าถ้าให้นับจำนวนพิปส์จำนวนจุดทั้งหมดที่อยู่บนตัวโดมิโนของตัวที่จั่วทั้ง14ตัวเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะตรงเนี้ยโจทย์ข้อเลเวล 1บอกอย่างนี้จริงๆสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเหมือนนับจุดของโดมิโนตัวที่1-14แค่นั้นเองสำหรับเลเวล 1นะคะสำหรับเลเวล 2นะคะเขาก็ถามจริงๆมันคล้ายเลเวล 1แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเอาเฉพาะของ Player 1 Player 1เราจะรู้ได้ไงก็คือโจทย์บอกว่าเขาสลับกันหยิบ Player 1หยิบก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นของ Player 1เนี่ยก็จะเป็นตัวลำดับที่1 3 5 7 9 11 13 7ตัวเนี้ยให้รวมจำนวนจุดแล้วก็ใส่เป็นคำตอบมาว่าจำนวนจุดรวมกันได้เท่าไหร่สำหรับเลเวล 2สำหรับเลเวล 3นะคะ
เลเวล3เนี่ยบอกว่าให้คำนวณจำนวนจุดที่เป็นตัวดับเบิลนะคะก็คือในเซตทั้งหมดของผู้เล่นทั้ง2คนโจทย์บอกว่าให้คำนวณจุดของตัวดับเบิลบนมือผู้เล่นทั้ง2คนของตัวที่โจทย์มาตอนแรกอันนี้ถามว่าทำยังไงก็คือว่าให้เลือกนับให้ดูว่าใน 1-14 ตัวแรกมีตัวไหนที่เป็นตัวดับเบิลบ้างเราต้องทราบว่าตัวไหนเป็นตัวดับเบิลใช่ไหมคะแล้วก็ทำการรวมจำนวนจุดของมันออกมานะทีนี้สมมุติถ้าเวลาได้ไปแบบสมัครแข่งขันแล้วเขาเรียกว่าไงนะคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงถึกทำไปก่อนก็ได้แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราแบบไม่ทันแล้วก็ดูได้ตาใช่ไหมอันนี้มี6กันนับไป12อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูก็อาจจะขีดเส้นเอาว่าตัวที่14มันอยู่ที่ไหนนะตรงนี้ก็แบบ6 12บวก6เป็น18เนี่ยก็พิมพ์ต่อไปได้เลยอย่างน้อยก็ได้คะแนนติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะคะยกตัวอย่างทีนี้ต่อไปเลเวล4กับ5เนี่ยจะเริ่มเป็นของการเล่นเกมละเดี๋ยวไปดูกติกาเกมมันจะเริ่ม1-3เนี่ยจะเป็นแค่ข้อมูลที่อยู่บนมือผู้เล่น2คนนะคะในส่วนของข้อมูลที่ต้องใช้แต่ต่อไปเลเวล4-5จะมีข้อมูลหรือมองเป็นอ็อบเจกต์อีกสิ่งหนึ่งก็คือในส่วนของกระดานเกมนะคะในสถานะของเกมที่มันดำเนินไปก็เขาก็จะบอกกติกาว่ากติกาคือลำดับแรกเนี่ยผู้เล่นคนที่1จะต้องวางตัวดับเบิลที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะบนตารางก่อนอันนี้เป็นการเดินแบบครั้งที่1นะคะต่อมาการเดินครั้งที่2นะคะการเดินครั้งที่2ก็คือผู้เล่นคนที่2เนี่ยหลังจากคนที่1วางไปเสร็จก็โอเคหมดต่อมาสลับมาที่คนที่2คนที่2เนี่ยก็จะเลือกนะคะตัวโดมิโนที่อยู่ในมือของเขาโดยจะต้องมีแต้มด้านใดด้านหนึ่งตรงกับจริงๆตัวแรกมันเป็นดับเบิลใช่ไหมก็คือเขาจะต้องเลือกตัวที่มีแต้มตรงกับตัวที่คนที่1วางแล้วก็จะเอาไปตุต่อด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่แบบนี้นะแต่จริงๆมันด้านไหนก็เหมือนกันแหละเพราะมันเป็นแต้มดับเบิลนะอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่าจบ1เทิร์นอันเนี้ยอย่างเลเวล4เขาก็จะถามว่าจำนวนจุดนะคะจำนวนจุดหลังจากที่จบเทิร์นที่2แล้วเนี่ยเทิร์นที่2คือเดินกันคนละ2ครั้งก็คือเพลเยอร์1เดิน1ครั้งเพลเยอร์2เดิน1ครั้งอันนี้เป็น1เทิร์นแล้วก็เพลเยอร์1เดิน1ครั้งเพลเยอร์2เดินอีก1ครั้งก็เป็นเทิร์นที่2เพราะนั้นจะเดินทั้งหมดจะมีการวางทั้งหมด4ครั้งนับเป็น2เทิร์นอย่างนี้เขาก็ถามว่าหลังจากที่วางตัวโดมิโนลงไปในกระดานแล้วคนละ2ตัวหรือ4หรือในกระดานทั้งหมด4ตัวเนี่ยในมือที่เหลือของผู้เล่นตัวที่เหลือในมือของผู้เล่นเนี่ยจะมีจำนวนจุดรวมกันอยู่เท่าไหร่นะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการตรวจสอบเช็คตัวว่าเราต้องรู้ถามว่าข้อนี้ไงเราต้องรู้ว่าตัวโดมิโนที่ยังอยู่ในมือตัวโดมิโนที่จำนวนแต้มที่ยังอยู่ในมือตรงข้อนี้ก็จะใช้วิธีว่าจากข้อที่1เราทราบอยู่แล้วว่าจำนวนแต้มที่อยู่ในมือของผู้เล่นทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะเช่น x ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเอาลงวางไปทั้งหมดคนละ2ตาเราต้องไปนับว่าไอ้ที่ลงตารางไปลงแต้มไปเท่าไหร่แล้วเอาลงแต้มตัวนี้เป็น y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือเอา x ลบ y ก็คือเอาตัวแต้มทั้งหมดหักด้วยแต้มที่เขาลงไปก็จะคือเป็นแต้มที่เหลือในมือนะคะสำหรับข้อนี้ทีนี้ข้อ5เนี่ยโจทย์ข้อ4ก็จะไม่มีการลงไม่ได้คือข้อ4เขาดีไซน์ตัวมาว่ามันก็จะลงได้หมดพอมันเริ่มเข้าที่ข้อ5นะคะข้อ5คือตัวโดมิโนที่อยู่ในมือตอนแรกที่หยิบมา7ตัวตอนแรกเราเริ่มลงไปบ้างแล้วมันต่อไม่ได้ก็คือไม่มีแต้มที่ตรงกับด้านซ้ายหรือด้านขวาเลยอันเนี้ย
ก็จะเกิดเคสอย่างนี้ขึ้นในเลเวล5เท่านั้นก็จะต้องทำการจั่วเพิ่มนะคะถามว่าจั่วจากอะไรจากตอนแรกที่เล่าว่าตัวลิสต์ทั้งหมดเขามี28ตัวแต่ว่าตัวที่เราคำนวณหรือตัวที่ผู้เล่นเขาจั่วขึ้นมือไปก็จะใช้แค่14ตัวแรกเพราะฉะนั้นเวลาจั่วเนี่ยเราจะเริ่มที่ลำดับ15 16 17ไปเรื่อยๆให้มองว่าเป็นเหมือนอะไรที่มันซ้อนๆอยู่ในกองแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาจั่วต่างคนต่างก็จะมาหยิบจากตัวที่15 16 17เรียงไปเรื่อยๆเอาไปไว้ในมือทีนี้เวลาจั่วปุ๊บเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าจั่วแล้วจั่วมาปุ๊บวางได้ก็คือวางเลยนะคะแต่ถ้าจั่วแล้ววางไม่ได้ก็จะต้องเก็บไว้ในมือเนอะเก็บไว้ในมือโดยที่พอเก็บไว้ในมือแล้วเนี่ยก็จะสามารถเวลาที่ไปเล่นเทิร์นต่อไปอันนี้ก็คือจบเทิร์นคือไม่ว่าจะวางไม่ได้หรือวางได้ก็คือจบเทิร์นของเขาละแล้วก็ในการที่ลงเทิร์นต่อไปเนี่ยเขาก็สามารถเอาตัวที่จั่วเพิ่มมาพิจารณาเพิ่มได้ด้วยนะตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่าตอนแรกว่ามีในมือมีอะไรแล้วก็ไอตัวที่จั่วเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าจั่วมาแล้วเนี่ยลงได้ไหมหรือลงไม่ได้เพราะถ้ามันลงไม่ได้จะต้องเอามาบวกเพิ่มอยู่ในลิสต์ที่จะอยู่ในการพิจารณาว่าจะลงตัวไหนในตาถัดไปนะคะแล้วเขาก็บอกว่าสมมติว่ามีทางเลือกหลายทางเช่นว่ามันอาจจะเหมือนกับว่าต่อด้านซ้ายก็ได้หรือต่อด้านขวาก็ได้นะคะสำหรับนี้วิธีการตัดสินใจเนี่ยผู้เล่นจะเลือกต่อเอาด้านแต้มมากชนกับแต้มมากเพื่อให้เหลือแต้มน้อยเพื่อแบบให้ผู้เล่นอีกคนนึงเนี่ยสามารถแบบลงแต้มน้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะเขาจะเอาแต้มมากลงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะเอาตัวมี2ตัวเนี้ย5แต้มทั้งคู่ใช่ไหมก็สมมติมีหลายออปชันก็จะเอาตัวที่แต้มมากที่สุดลงในกระดานแล้วก็ถ้ามันต่อด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ทั้งคู่จะเลือกเอาด้านมากชนกันแล้วก็เหลือปลายเปิดที่เป็นด้านน้อยกว่าแบบนี้เนี่ยตรงนี้นะตอนเนี้ยเขาจะเอาเห็นไหมเขาจะเอาเลข5ชนกันแล้วก็เอาเลข3ออกนี่ตรงนี้ไม่ใช่สมมติว่าเขามี63ขอโทษทีค่ะมี63อยู่ในมือใช่ไหมคะของเดิมที่อยู่บนกระดานมันเป็นอย่างนี้3หรือ6คือจะเอา63มาต่อนี้หรือ36ต่อตรงนี้ก็ได้แต่วิธีการตัดสินใจเนี้ยจะมาต่อตรง63เพื่อที่ว่าให้เหลือปลายเปิดเป็นจำนวนเลขที่น้อยกว่าอันนี้สำหรับโจทย์เนาะทีนี้มาเรื่องของการดีไซน์นะจะเห็นแล้วว่าจะทำข้อ1 ถึง 3เราต้องมีข้อมูลในส่วนของตัวโดมิโนที่อยู่ในมือของตัวโดมิโนตัวข้อมูลของโดมิโนนะคะตัวดีไซน์ก็คือในส่วนของ Data ที่จำเป็นใช่ไหมเราก็ต้องทราบว่าตัวDomino Data เนาะ Domino Data เนี่ยก็ต้องรู้อะไรบ้างต้องรู้คือจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นลิสต์ก็จริงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ยเราวิธีการที่เราจะเอามาคำนวณด้วยได้ง่ายๆเราต้องทำการถอดรหัสตัวนี้ออกมาเป็นตัวเลขเสียก่อนนะคะซึ่งลำดับมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงเราควรจะต้องทำตารางตัวหนึ่งที่บอกได้ว่าไอ้ลำดับ1 2 3 4 5จนถึง28เนี่ยประกอบด้วยโดมิโนตัวอะไรบ้างแล้วก็มีคุณสมบัติของโดมิโนแต่ละตัวเช่นคุณสมบัติเช่นเป็นเลขอะไรใช่ไหมคะเลขด้าน1ด้าน2เป็นเลขอะไรแล้วก็ต้องมีผลรวมใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกต้องทราบว่าเป็นดับเบิลไหมเพื่อที่ว่าจะเอาไปตอบโจทย์ข้อ3นะคะข้อ3เนี่ยเขาอยากรู้เฉพาะแต้มของดับเบิลนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าโดมิโนตัวไหนบ้างที่เป็นดับเบิลเนอะเสร็จก็มีอีกว่าจากข้อ2เนี่ยเขาถามว่านับเฉพาะตัวที่อยู่ในเพลเยอร์1เพราะฉะนั้นอีกอันนึงที่ต้องทราบคือโดมิโนตัวนี้ถือโดยใครการถือก็จะมี3แบบเนาะแบบที่1คือถือโดยเพลเยอร์1แบบที่2ถือโดยเพลเยอร์2แบบที่3คืออยู่ในกองจั่วคือตัวที่15 ถึง 28ประมาณนี้อันนี้คือเอาเริ่มต้นก่อน
ว่าเราต้องทำ Data ชุดนี้ออกมา Domino Data ประกอบด้วยอะไรบ้างใช่ไหมอันหนึ่งเมื่อกี้ก็จะต้องมีบอกว่าเป็นsequence number นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวรูปเนี่ยเราอาจจะออกมาอ้างอิงเพื่อเป็นการเช็คสอบของเราเองถ้าเราแบบจำไม่ได้เงี้ยการที่มีรูปไปข้างๆมันก็จะโอเคมี picture มีไอคอนไอคอนแล้วกันแล้วก็มีในส่วนของแต้มใช่ไหมคะเป็นเมื่อกี้เขาใช้ว่าไซส์1กับไซส์2เราใช้ชื่อตามเขานี่เราต้องการทราบด้วยว่าปิ๊บเท่าไหร่ของแต่ละตัวแล้วก็เศษก็เมื่อกี้บอกว่าเป็นดับเบิลหรือเปล่าเป็น is double นะคะแล้วก็เป็น player เดี๋ยวเราจะแทนด้วย1 2และ0 0ก็คือไม่มีใครถือเนอะเราได้ Domino Data ละอย่างเงี้ยถ้าเราทำ Domino Data มาได้เราทำข้อlevel 1 ถึง 3ได้ละก็คือรันไปได้50ข้อทีนี้ถามว่า4กับ5ต้องการอะไร4กับ5ต้องเป็นเกม Data นะคะในส่วนของเกม Data เนี่ยคือเราต้องทราบว่ามันเป็นตาที่เท่าไหร่เทิร์นเหมือนกับว่านับเป็นจำนวนครั้งที่ลงก็ได้ค่ะเป็นเทิร์นละเทิร์นเขียนว่าอะไรดีนะเทิร์นนัมเบอร์แล้วกันนะเขียนเป็นนัมเบอร์แล้วกันนัมเบอร์เนี่ยจะรันไป1 ถึง 10อะไรอย่างนี้เพราะสมมติว่าเขาถามอย่างข้อที่เขาอยากรู้จริงๆของข้อ4ถาม2เทิร์นก็คือ4ครั้งข้อ5จะถาม5เทิร์นก็คือ10ครั้งเพราะฉะนั้นตัวเทิร์นเนี่ยอาจจะมากสุดก็คือ1 ถึง 10ทีนี้เราก็ต้องทราบด้วยว่าไอ้แต่ละตาเนี่ยเป็นเพลเยอร์อะไรเล่นอยู่นะคะเพราะว่าจำนวนเพราะว่าข้อมูลในเนี้ยเราจะจำนวนเขาเรียกว่าอะไรนะตัวโดมิโนที่เราจะเอามาลงมันจะไม่เหมือนกันลิสต์ในมือว่าของเพลเยอร์1กับเพลเยอร์2ตัวเขาเรียกตัวยูนิเวอร์สที่มันเอามาลงได้ตัวจำนวนตัวเลือกของโดมิโนที่จะเอามาลงได้มันไม่เหมือนกันเพลเยอร์อะไรมันมีเพลเยอร์อะไรเสร็จก็ต้องทราบด้วยว่าจะเลือกโดมิโนตัวไหนมาลงใช่ไหมคะทีนี้การเลือกโดมิโนเนี่ยเราก็ในส่วนของ Domino Data เนี่ยลืมไปตัวหนึ่งเราจะมีในส่วนของตัวเราจะสร้างในส่วนของ Thai ID ไว้เพื่อเป็นการอ้างอิง Thai ID คือจากตัว list ที่เขาให้มาตอนแรกเนี่ยค่ะ28ตัวเราจะสร้างตัว ID ไว้ตัวหนึ่งเพื่อเป็นการอ้างอิงถึงแต่ละตัวก็คือรันไปเลย1 ถึง 28เนี่ยถ้าเราบอกว่าเป็น Thai ID ตัวที่1เนี่ยเราก็ทราบเลยว่าเป็นตัวนี้อะไรอย่างนี้มันจะใช้ในการที่เวลาเราดึงข้อมูลไปมาเราจะมี Thai ID ด้วย Domino Data โอเคเพราะนั้น Player ตัวนี้เสร็จเราก็ต้องมารู้ว่าตัวThai ID ตัว Thai ID เป็นเท่าไหร่แล้วเราก็เอาไปหา sequence number เนี่ยค่ะเพื่อที่จะดึงพอเราทราบ sequence number ใช่ไหมคะซึ่ง sequence number เนี่ยก็คือเอา Thai ID ตรงนี้ไปหาจากตาราง Domino Data เนี่ยตรงนี้ก็คือ Domino Data ละก็จากนั้นเราก็จะเห็นหมดแล้วว่าไซส์1ไซส์2ปิ๊บเท่าไหร่ใช่ไหมดับเบิลไหมเราไม่ต้องรู้ตรงนี้ Player มีละตรงนี้ Domino Data หมดเลยแล้วเราก็จะต้องรู้ว่า
มันตอนแรกอะดีไซน์อย่างนี้ไปก่อนสำหรับเลเวล4ถ้าเลเวล5เนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่าสมมุติถ้าตรงนี้มันลงไม่ได้อันนี้คือตัวที่เขามีในมือมันไม่ได้ละทีนี้เขาต้องจั่วก็จะเป็นแบบ draw ก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นการ draw ขึ้นมาตรงนี้อันนี้เป็นแบบ draw อีกชุดหนึ่งทีนี้ของ draw เนี่ยก็ต้องทราบด้วยว่าเอาไปลงได้ไหม draw มาแล้วลงได้ไหมใช้คำว่าเราใช้ของเราใช้ของ is miss แล้วกันนะ miss ก็คือลงไม่ได้ตัวนี้ก็เป็นการคำนวณขึ้นมานี่ต้องหาไว้แล้วกันปึ๊บทีนี้ต้องมีอะไรอีกต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่อยู่บนบอร์ดตอนนี้มันคือเลขอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าเราต้องรู้เลขบนบอร์ดเราถึงจะต้องเอาเลขบนบอร์ดไปหาไปไล่หาตัวโดมิโนในมือของเราถึงจะบอกได้ว่าเราจะเอาตัวสิ่งที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยบอร์ดตัวพิปบอร์ดพิปแล้วกันอะบอร์ดเขียนเป็นบอร์ดไซส์1นะคะบอร์ดไซส์1กับบอร์ดไซส์2ต้องรู้ว่ามันเป็นเลขอะไรแล้วก็เอาเลขไปดูว่าเพื่อที่ว่าจะเอาไปคำนวณว่าเราจะหยิบtile ID หรือ sequence ตัวไหนมาลงประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองทำในส่วนของ Domino Data กันนะคะในส่วนของ Domino Data เนี่ยก่อนที่จะทำก็ควรจะต้องเอาตัว list ตัวนี้มาก่อนขอเรียกว่า tile list นะคะก็จัดให้มันเรียบร้อยเป็นแบบ slow run เนอะ slow run แล้วก็จะมีเวลาจัดอะไรอย่างงี้ทีนี้ก็เพิ่มอันนี้ให้เขาอันหนึ่งก็คือในส่วนของตัว tile ID ตรงนี้เป็น tile list นะคะอันนี้คือเมื่อกี้จบดีไซน์แล้วเราจะมาทำตามแบบคอนเซปต์ที่เราคิดและดีไซน์ไว้เนอะเรามีร่างแล้วเราก็จะดำเนินตามนี้แหละจะได้ไม่งงเราทำ tile list ก่อน tile list เนี่ยตรงเนี้ยก็คือรันไปเลย1-28ง่ายๆก็คือบวก2บวก1ไปก็ลากปื๊ดมาโอเคง่ายเนอะถ้าเราอยากลองสมมติเดี๋ยวไม่ใช่สมมติเดี๋ยวสูตรมันอาจจะยาวมากๆแล้วการที่แบบจำคอลัมน์ไม่ได้แล้วจะงงเดี๋ยวเราจะทำเป็น table ไว้เราจะได้เห็นเป็นชื่อแล้วมันก็สื่อสารง่ายนะคะแล้วก็ทำเป็น table กด Ctrl T ใช่ไหมเอา banded row ออกไม่ชอบอันนี้เป็น tile list เรามี tile list แล้วเราจะมาสร้าง domino dataก็เอาตามนี้เลยที่เราดีไซน์ไว้อันนี้ copy paste special transpose นะคะแล้วก็เอาขีดออกกดขีดเว้นแล้วก็ replace ด้วยแบบไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็ replace ออกมันก็จะหายไปทีนี้ sequence ตัวเนี้ยตัวเกมเขาก็ให้มาว่าแบบมันเป็น1-28อยู่แล้วล่ะใช่ไหมก็เอาcopy ตรงนี้มาเลยมันเป็น1-28อยู่แล้วโอเคทีนี้เราจะถอดรหัส tile ID ยังไงเนาะเดี๋ยวเราเพิ่มพื้นที่ข้างบนนิดนึงเราจะทำการดึงข้อมูลเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเหมือนกับว่าใส่ input ว่าเกมที่เท่าไหร่
แล้วพอใส่เกมที่เท่าไหร่มันจะมาดูข้อมูลจากตารางนี้แล้วก็ดึงตัว moves ตัวเนี้ยไปให้เราทำก่อนเกม number เราทำเป็นเหลืองไว้ค่ะก็คือเป็น input จากนั้นก็เป็นไอ้ sequence นี่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวผลลัพธ์ของการที่ดึงมาเช่นสมมติเราใส่1ใช่ไหมเวลาจะดึงข้อมูลเราก็ใช้สูตร index นะคะ index อันแรกก็คือถามว่าจะดึงอะไรก็คือจะดึงเราจำบรรทัดที่เริ่มไหมนะเราเริ่มที่ตัวบรรทัดโรที่59นะจะหาคอลัมน์นี้คอลัมน์ sequence of moves เนี่ยแล้วก็ดึงลากไปถึงข้างล่างสุดเลยเราสโลว์รันไม่เป็นไรช็อตคัทบ้างถ่ายบ้างแล้วก็หลอกไปอะค่ะจากนั้นแถวตัวนี้แถวมันไม่เรียงนะคะเพราะว่ามันจะแบบ1 3 4 5 1ถึง15เสร็จเว้นแล้วค่อยมา16ใช่ไหมตรงนี้แล้วก็calculation แล้วก็ต้อง match คือเราต้องดูว่าไอ้เลข1มันอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ match input ของเราตรงเนี้ย look up value คือหาอะไรตัวที่2คือหาที่ไหนก็คือหาตรงนี้โดยคอลัมน์มันแถวต้องเริ่มแถวเดียวกันเมื่อกี้ให้จำไว้ว่าแถว59เราจะมาหาที่ตรงนี้แต่ว่าจำนวนแถวต้องเป็นแบบ59ถึง185จริงถ้าเรารู้ว่าเป็นคอลัมน์ C เราสามารถที่จะ copy ตรงนี้ค่ะแล้วก็มาแปะแล้วเปลี่ยนเป็น C เปลี่ยนให้ครบนะแล้วก็คอมมา0 exact match เลยตัวนี้มันเล็กใช่ไหมเน้นความสวยงามโอเคอย่างเงี้ยพอเราเปลี่ยนเลขใช่ป่ะ2 3 4มันก็เปลี่ยนตามไปเรื่อยๆทีนี้เราลองทำข้อที่1ก่อนนะคะอย่าลืมเซฟไว้ด้วยนะเราจะทำมันลงในตารางนี้นะจ๊ะDomino Data ของเราDomino Data ทำเป็นตารางเตรียมไว้เลยตัวนี้ตั้งชื่อ table นะคะอันนี้ไอคอนเดี๋ยวเอาไอคอนไว้นี้ดีกว่าทีนี้ถามว่าจากไอ้ที่มันอยู่ในช่องเดียวกันจะมาทำให้มันแบบอยากจะให้แต่ละตัวลงมาอยู่ในแต่ละบรรทัดทำยังไงได้บ้างก็เราจะใช้ split text กับ to call ควบคู่กัน split text ทำอะไรก็สมมติเราลองเทสดูปกติเวลาเราไม่มั่นใจฟังก์ชันว่ามันทำงานไงเราก็จะมาทดไว้ข้างๆนะคะก็ split text split text split ก็จะมีแบบว่า text อะไร code delimiter คือ column delimiter ตัวขั้นระหว่างคอลัมน์ตัวนี้จะเห็นว่าเขาขั้นด้วยช่องว่างนะคะแล้วก็ใส่ว่า text เราจะรับค่า text ตรงนี้แล้วก็ split โดยตัวที่ split จะใช้เป็นตัวช่องว่างนี้เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันออกมาเป็น dynamic array ให้28ตัวทีนี้ก็พอนึกออกไหมถ้าใช้ to column ใช่ไหม to call คือ to column เนี้ยก็คือ array อะไรก็ array นี้ปึ๊บมันก็ลงเดี๋ยวทำเป็นตารางได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาตารางออกก่อนนะเป็นตารางไม่ได้งอน ห้ามใช้ array ในตารางจ้าไม่ใช่ตารางก็ได้เนี่ยแล้วก็ to call p11 แต่ทำยังไงไม่ให้มันลบตรงนี้ใช่ไหมก็ copy ตรงนี้มาเลยจ้าแล้วก็เอามายัดไว้ในแทนนี้เดี๋ยวก็ลบตรงนี้ทิ้งได้แล้วเห็นไหมแล้วมันทำ table ไม่ได้จริงๆหรอไม่ได้
เสียใจไม่ได้ก็ไม่ได้ต้องจำชื่อเอาเองนะเนี่ยคราวนี้พอนึกออกไหมคะว่าทำไงต่อเราอยากจะได้ Thai ID ใช่ไหมซึ่งเราไม่ต้องไป index match คือเราสามารถ match ได้เลยเพราะว่ามันลำดับเนี่ยปกติ match เนี่ยมันจะ1ถึง28มันก็จะเรียงอยู่แล้วซึ่งเลขเราเรียงอยู่แล้วมันก็จะได้เลขที่ตรงกับ Thai ID เราใช้ฟังก์ชัน match ในการหาตำแหน่งว่าหาอะไรใช่ไหมหาอะไรก็คือหาเจ้าตัวนี้หาที่ไหนก็คือหาใน list ตรงเนี้ย Thai list Thai เนี่ยแล้วก็ exact match ได้ละ7ก็ลองดูซิตรงไหมเล็กจัง7ใช่ป่ะเนี่ยก็ลองดูตัวที่7เห็นป่ะมันคือตัวนี้แหละต่อมาเราก็จะใช้ Thai ID เนี้ยในการดึงข้อมูลไซส์1ไซส์2มานะคะโดยเราสามารถใส่ตัว index ไว้ตรงนี้ได้เรียกจะใช้สูตรเดียวกันคือเราสามารถบอกใช้สูตร index ในการหาค่าตรงนี้นะแล้วก็มันจะมีว่าแถวที่เท่าไหร่ก็คือตาม Thai ID เลยแล้วก็คอลัมน์อย่าลืมล็อกคอลัมน์เนอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลากไปทางขวามันจะได้ยังอยู่คอลัมน์เดิมแล้วก็คอลัมน์อะไรก็คือคอลัมน์เนี่ยเราใส่เลข1เลข2ไว้คอลัมน์1ล็อกแถวด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะลากลงจบแล้วก็ได้ไซส์1ไซส์2นะชึ้งก็ตรงไหมดูด้วยตาก็ได้เราจะรู้ว่ามันตรงหรือเปล่าก็ตรงนะต่อมาพิบใช่ไหมพิบตัวนี้คำนวณได้ก็คำนวณเอาเลยค่ะก็จับบวกกัน is double ตัวนี้ก็วิธีเช็คก็คือเราก็เช็คว่าไซส์1ไซส์2เท่ากันหรือเปล่าถ้าไซส์1ไซส์2เท่ากันก็คือ double ก็ใช้0กับ1แทนใช้เป็นตัวเลขก็ง่ายดีก็ if เนอะ if ไซส์1เท่ากับไซส์2ก็คือ1ถ้าไม่ใช่คือ0ต่อมาโอเคได้แล้วนะทันไหมไม่ทันก็กด pause แล้วดู ไปต่อแล้วนะต่อมา player ก็อย่างที่เล่าทบทวนอีกทีคืออันนี้คือตารางที่ว่าจั่วใช่ไหมคือ player เนี่ยจะบอกว่าอันนี้แต่ละตัวเนี่ยถูกจั่วโดย player อะไรนะคะเพราะฉะนั้น player 1เขาจะได้ตัวที่1 3 5 7 9 11 13นะ player 2ก็คือไอ้2เว้นแล้วก็ถึง14แล้ว15ถึง28ก็จะใส่เป็นเลข0คือมันยังอยู่ในกองยังไม่ได้ถูก player เอาขึ้นมาทีนี้ถ้าเวลาขับขันแล้วนึกสูตรไม่ออกก็คือพิมพ์เลยก็ได้ไม่มีอะไรก็แค่แบบ1 2 1 2 1 2สลับกันไปเนอะง่ายมากเนี่ย1 2 1 2 1 2เนี่ยแล้วแต่ว่าก็ถ้าถามสูตรใช่ไหมก็จะมีสูตรที่ง่ายที่สุดสำหรับเลขคู่เลขคี่ก็คือมด2มด2ก็คืออะไรเป็นเลขคู่ถ้าก็คือมด2ได้0เป็นเลขคี่ก็มด2ได้1นี้อันนั้นเงื่อนไขแรกก่อนเลยเราต้องดูก่อนว่ามันเกิน14หรือเปล่าถ้าเกิน14ใส่0เลยอันนี้ง่ายสุดเพราะฉะนั้นก็บอกว่า if ถ้า sequence มากกว่า14ก็คือ0ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่ละต่อมาก็คือไม่ได้มากกว่า14ก็คืออยู่ในระหว่าง1ถึง14เราอยากจะให้แบบเลขคี่เป็น player 1เลขคู่เป็น player 2ใช่ป่ะก็เช็คก่อนก็คือ if mod ไอตัวเนี้ยmod 2อยากได้เลขคี่ใช่ไหมเท่ากับ1ก็แปลว่าเลขคี่ถ้าเป็นประโยคเนี้ย mod g 11 2เท่ากับ1แปลว่าถ้า g 11เป็นเลขคี่นะคะให้ใช้player ให้แสดงผลเป็น player เลข1แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้เป็นเลข2เป็น player 2แล้วก็ปิดอันในปิดอันนอกนี่แล้วก็จะได้แล้วตรงเนี้ยสมมติเราทำเมื่อกี้ที่บอกว่าจริงๆแค่แบบมีตาราง Domino Data แล้วก็ตอบโจทย์ level 1-3 ได้แล้วลองไปดูกันข้ามไปดูคำตอบเพราะว่าบางทีเวลาเราทำแข่งจริงๆมันก็ไม่สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างจนเสร็จได้เนอะอะไรเสร็จก็เอาไปก่อน
ไหนลองดูซิเราจะตอบยังไงได้บ้างจำคำถามได้ไหมคำถามก็คือในส่วนของจำนวน pips นะคะจำนวน pips ทั้งหมดในมือง่ายแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยเห็นปะสมมติข้อ1เนี่ย pips ในมือก็คือ1ถึงนับแค่1ถึง14นะคะอย่าลืมเนี่ยก็นับรวมเลยเนี่ย79ได้แล้วเราทำตารางนี้เราตอบคำถามได้แล้วต่อมา2เนี่ยเขาถามอีกว่า player 1เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราตารางที่เราจะเตรียมตอบเราควรมีแบ่งแยก player 1 player 2ไว้ด้วยเราจะได้เห็นแล้วก็ต้องดูด้วยว่าแบบดับเบิลถ้าเอาเฉพาะดับเบิลของทั้ง2คนเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองทำแบบตารางสรุปเพื่อที่จะตอบดูเดี๋ยวตรงนี้นะเราก็บอกว่าตรงเนี้ย player แต้มใช่ไหมคะเอาแต้มที่จั่วเนาะแต้มของ player 1แล้วก็แต้มของ player 2เสร็จแล้วตรงนี้เป็นnon double ตัวนี้เป็น double เราก็ใช้เลข0เลข1แทนเดี๋ยวเราจะทำ sum if พอนึกออกยังจะทำอะไรตอนนี้เป็น total พอนึกออกหรือยังจะทำอะไร โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยดูเป็น4 dimension อย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวค่อยทำกันโอเคทีนี้ถ้าถามว่า player 1แล้ว double เป็น0มีเท่าไหร่ player 1 double เป็น1มีเท่าไหร่แล้วก็จะรวมกันแล้วก็จะทราบเราทำอย่างนี้ของ player 2ด้วยแล้วเราก็ค่อยหารวมนะตรงนี้เราใช้ sum if นะคะ sum if s sum range ก่อนเราต้องการหาผลรวมของอะไรของ pip ใช่ไหมtotal pip สนุกจุงเบย total pipเนี่ยสามารถลากทั้งตารางได้เลยนี่ชิงต่อมาเงื่อนไขแรกเราอยากรู้ของ player 1ก่อนใช่ไหมคะต้องแบบว่าเราก็มาล็อกมาทำตรงคอลัมน์นี้คอลัมน์ player นะแล้วก็ล็อกมันเพราะเดี๋ยวเราจะ copy สูตรไปที่ตัวอื่นด้วยมันจะได้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมาเงื่อนไขอะไรเงื่อนไขเราจะใช้เงื่อนไขแบบเป็นตัวแปรคือเราไม่ได้พิมพ์เพราะว่าเรามีการใส่ข้อมูลไว้ที่ตรงนี้แล้วก็คือเนี่ยให้มาจิ้มที่เลข1ตรงเนี้ยแล้วก็ล็อกกด F4 3 ทีค่ะล็อกคอลัมน์ด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะ copy สูตรไปมาคอลัมน์มันจะได้ไม่เลื่อนต่อมาเงื่อนไขที่2ก็คือ is double ใช่ไหมis double ตัวนี้ล็อกด้วยนะแล้วก็ตอนแรกเป็นตัวที่จะเช็คก่อนแล้วเช็คเอาเงื่อนไขอะไรเงื่อนไขก็คือตามตรงนี้ค่ะ non double ก็คือ0 double คือ1เราทำไว้แล้วล็อกแถวด้วยนะกด F4 2 ทีได้ออกมาแล้วเห็นไหมรวดเร็วแล้วก็แค่นี้ copy สูตรเนี้ยมาที่เซลล์อื่นได้เลยค่ะมันก็จะออกมาทั้งหมดเลยเพราะนั้นตรงข้างล่างก็เป็น total แล้ว total 2 มุมเราสามารถดู total แนวนอนได้ total แนวนอนจะตอบคำถามในมุมของอะไรมุมของ player เนอะสมมติคนจะถามว่าเฮ้ย player 1แต้มเท่าไหร่แล้วเกิดเขาอยากรู้อีก double ไม่ double เรารู้หมดแล้วเนี่ยเป็น player 2ล่ะต่อมาก็ sum แนวตั้งค่ะ sum แนวตั้งก็จะตอบในมุมของว่าเป็น double เท่าไหร่รวมทั้งหมดไม่ double เท่าไหร่ถ้าทำถูกต้องเนี่ยไอเนี่ยรวมแนวขวาง63บวก16ก็ต้องได้79 35บวก44ก็ต้องได้79นะคะพอเห็นภาพไหมเอ่ยดังนั้นคำตอบแต่ละข้อไหนลองทดซิเลเวล1ใช้คำตอบช่องไหนเลเวล1ถามว่าจำนวนพิปทั้งหมดทั้ง14อันเลเวล1ใช้คำตอบช่องนี้นะคะเลเวล1เดี๋ยวเขียนเลข1ไว้
เลเวล2ฝนตก ฟ้าร้องหนักมากเลเวล2เลเวล2ถามว่าถ้าเฉพาะของ player 1เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลเวล2ใช้คำตอบช่องนี้นะคะเลเวล3ถามว่าถ้าจะเอาเฉพาะดับเบิลเนี่ยรวมของทั้งสองคนอะแต้มเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นเลเวล3ใช้คำตอบช่องนี้นะคะโอเคไหมได้ไหมเอ่ยทีนี้เราสามารถทำตัว data table ในการหาคำตอบได้เนอะเดี๋ยวเรากระเถิบไอ้นี่ไปทางขวาหน่อยแล้วกันก็คือเราจะมีโจทย์ทั้งหมดเกม number เรามี1 ถึง 100เดี๋ยวเราทำเผื่อไว้ของเลเวลอื่นเลยทำทีเดียวรันเลข1 ถึง 100แบบเร็วๆสามารถใช้สูตร sequence นะคะแล้วก็พิมพ์100ลงไปมันก็จะรันเลข1 ถึง 100ละทีนี้เราอยากรู้ด้วยว่ามันเป็นเลเวลอะไรเราจะได้รู้ว่าเราต้องเอาฟังก์ชันอะไรเดี๋ยวเราจะทำ data table เพราะฉะนั้นตัวแปรที่จะเปลี่ยนไปที่มันจะรันเปลี่ยนไปคือเลขจำนวนเกมที่เป็นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟังก์ชันเราจะเอาฟอร์มูลาต่างๆมาใส่ไว้ตรงนี้เราเอาเลเวลมาใส่ไว้ข้างๆถ้าอยากสวยงามก็กระเถิบไปหน่อยก็ได้เดี๋ยวเอาใหม่กระเถิบสโลรันเน้นความสวยงามเลเวลนี้ใช่ไหมเลเวลอันนี้ดูด้วยตาแล้วกันค่ะก็คือเลเวล1คือ15ข้อเลเวล2 15ข้อถึง30นะเลเวล3 20ข้อ4 20ข้อเลเวล5 30ข้อนะมาเลเวล1 2อันนี้ก็คือกด Ctrl C กด Shift แล้วก็จิ้มเมาส์แล้วก็ Ctrl V ค่ะแล้วก็3 20ข้อถึง50 4 20ข้อถึง70 5 ถึง100เลยปึ้งเดี๋ยวเราจะต้องเอาฟังก์ชันมาไว้ตรงนี้เพราะเราจะทำ data table เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย level 1เดี๋ยวเราจะเตรียมคำตอบไปตอบคือเราสุดท้ายเราอยากให้คำตอบอยู่คอลัมน์เดียวกันเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปตอบเนี่ยตอบได้ไงมันจะได้เรียงอยู่ในอันเดียวกันสามารถลุกอัพได้เลยว่าข้อไหนตอบอะไรใช่ป่ะlevel 1 level 2 3 4 5ทำเผื่อไว้เลยจ้าเหมือนเวลาเยอะเนาะ มันนั่งประดิษฐ์ประดอยอันนี้เป็น answer จริงป่ะนั่น answer พอนึกภาพออกยังเดี๋ยวเราจะเอาเราทำ data table แค่3 level ก่อน level 1 ใช้ตรงนี้นะคะจิ้มไว้ level 2 ใช้ตรงนี้ level 3 ใช้ตรงนี้ชิงถ้ายังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวรันมันออกมาก่อนตอนนี้ทำเข้มๆไว้สวยงามเน้นความสวยงามจ้างานดีงานงามมีชัยไปกว่าครึ่งอันนี้เราทำ data table นะคะก็คือเราใส่ตัวเขาเรียกว่าตัวฟังก์ชันตัวฟอร์มูลาเขาเรียกตัวผลลัพธ์เหมือนเขาเรียก y ใช่ไหม y เท่ากับ x อะไรพวกเนี้ยใส่ตัว y ไว้ที่ข้างบนอย่างนี้แล้วใส่ตัว x ไว้ที่ด้านซ้ายแล้วเราลากคุมรวมตรงมุมด้วยเนอะเนี่ยแล้วก็ลงมาสามารถใช้ y หลายตัวได้รันไปเลยเสร็จมาที่ data แล้วก็คุมไว้ก่อนนะ data แล้วมาที่ what if analysis แล้วก็ data table ทีนี้มี2อันใส่อันไหนอันนี้คือตัวที่ไว้ใส่ตัว x ตัวแปร x นะคะ
ตัวแปร x อยู่ตรงคอลัมน์จริงไหมเราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเกม number เพื่อหาผลลัพธ์ของพวกเนี้ยคือเรามองนี้ก็ได้ว่าตรงเกม number คือ x แล้วก็คือตัวแปรต้นเนาะตัวแปรตามคือ y ก็คือตรงพวกนี้เพราะฉะนั้นตัวแปร x เนี่ยมันอยู่ที่คอลัมน์เราต้องมาเลื่อนที่คอลัมน์แล้วก็จิ้มตรงนี้ลงไปฟึ๊บมันก็จะรันมาให้เราสวยงามสุดๆโอเคทีนี้วิธีเลือก answer ตรงนี้มันจะเกะกะตานะเลือกเดี๋ยวจะวิธีเลือก answer เดี๋ยว simulate ให้ดูคือประมาณว่าคือ level 1 level 2 3เนี่ยก็ไม่ใช้ไงสมมติว่าป้ายดำไว้แล้วกันเพื่อที่เราจะได้ไม่มองมันแล้วก็2เนี่ย2ก็จะใช้แค่2 3ก็ไม่ใช้แล้วพอ3ก็อย่างเงี้ยนึกออกมาเดี๋ยวรอ4มาก่อน4 5อะไรนี้ไม่ใช่อยู่ละ โอเคนะทีนี้เราก็ใช้choose ก็ได้ค่ะ choose เนี่ยตัวแรกเนี่ยมันสามารถใส่เป็นแบบ1 2 3 4 5ได้แล้วเราก็คอมมาไปเรื่อยๆเรารับค่าว่าเป็นเลเวลอะไรใช่ไหมวันนี้เราทำเวลา1แล้วก็เราก็บอกว่าอันเนี้ยถ้าผลลัพธ์เป็นเลข1จะให้ใส่อะไรผลลัพธ์เลข1ก็คือใช้ตัวนี้ถ้าผลลัพธ์เป็นเลข2ใช้ช่องนี้ถ้าผลลัพธ์เป็นเลข3ใช้ช่องนี้ผลลัพธ์เป็นเลข4ใช้ช่องนี้ทำเผื่อไว้เลยเดี๋ยวมันerrorผลลัพธ์เป็นเลข5ใช้ช่องนี้สวยหรูอะไม่ลงอะทำไงดีคอลัมน์ i นะโอเคไหมโอเคป่ะนี่แหละเราก็ได้คำตอบแล้วทำอย่างเงี้ยก็จะได้คำตอบถึงจบเลเวล3เลยจ้าวิธีเอาคำตอบไปใส่นะคะก็เอาคำตอบไปใส่ก็อันนี้มันง่ายหน่อยคือบางข้อมันเป็นโรเบิลมาเอาคำตอบไปใส่ก็อินเด็กซ์เลยจ้าอินเด็กซ์ไอตัวคำตอบเราตรงเนี้ยเพราะว่าเราเรียง1 ถึง 100อยู่แล้วไงใช่ไหมแล้วก็ลำดับแถวที่เท่าไหร่ก็คือตามจำนวนเกมเลยเนี่ยแล้วก็จะได้มาใส่แล้วเดี๋ยวคลิปแรกเอา3เลเวลก่อนเดี๋ยว4 5ไปอีกอันนึงแล้วกันเดี๋ยวจะยืดเดี๋ยวจะยาวจริงๆทำ3เลเวลก็ผ่านเข้ารอบแล้วบอกให้สวยงามมาเรามาตรวจคำตอบกันหน่อยเรามีคำตอบอยู่ชีทนี้อันไฮชิงคำตอบเขามีแต่ตัวเลขไหนเช็คกันหน่อยสิทำเป็นสีขาวเนาะทำตรงนี้แล้วกันก็ดูว่าไอเนี่ยเท่ากันไหมนี่บอก true ก็ถูกต้องครับถูกต้องนะครับเห็นไหมถูกต้องนะครับโบเชะถูกทุกข้อสำหรับ3เลเวลแรกนะคะวิธีนี้โอเคเวิร์กสำหรับเราก็ทำตามที่เราออกแบบไว้นะเห็นไหมเราทำ Domino Data เราออกแบบเสร็จเราก็พยายามมาทำ Data ให้เหมือนที่เราออกแบบไว้อันนี้เดี๋ยวย้ายเขากลับมาต้อง1 2ขึ้นมาบรรทัด1โอเคเดี๋ยวคลิปนี้อันนี้ถ้าแบบจะลองเปลี่ยนเล่นดูก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ10อะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่3เลเวลก่อนแล้วเดี๋ยว4 5ไปต่ออีกคลิปนึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามอันนี้เป็นคลิปแรกถ้าเกิดมีอะไรที่มันไม่โอเคก็คอมเมนต์ได้นะคะหรือแบบถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะจะมาอ่านแล้วก็หรือถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคอะไรจะมาแชร์ก็ลองแชร์มาได้เลยค่ะก็ขอให้ลองไปทำดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ
ทำได้แล้วก็จะสนุกกับการทำ Excel นะคะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปตรงนี้ก่อนค่ะ